วัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีอาหารแมวอย่าเพิ่งไปลูกมีอาหารแมวนะคะทั้งหมด4รสชาติจะให้แมวจำป่นตัวนี้ได้เลือกอาหารแมวกันนะคะดูนะคะว่าคุณลูฟี่จะเลือกกินอันไหนนะคะคุณลูฟี่ค่ะมาดูทีละรสชาตินะคะอันนี้คลาสสิกนะคะอันนี้คิเทนนะคะสำหรับลูกแมวที่น่ารักอันนี้ชักกี้นะคะเป็นไก่นะคะอันนี้อันสุดท้ายนะคะก็เป็นชิคเก้นทูน่านะคะแล้วก็ตับมั้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ลูฟี่ชิมอันไหนดีคะลูฟี่เลือกสักอันลูกลูฟี่อันไหนคะลูฟี่คะแงวจบการถ่ายทำค่ะ